สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Knit English นะคะกับคุณนิดเองค่ะวันนี้นะคะเราจะมาฝึกออกเสียงคำศัพท์เรื่องเดือนกันนะคะเดือนทั้ง12เดือนเนี่ยทุกคนอาจจะเคยเรียนกันมาเยอะแล้วนะคะว่ามันมีการออกเสียงยังไงแต่วันนี้เราลองมาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะว่าเราออกเสียงได้ถูกต้องหรือว่าชัดเจนมากแค่ไหนที่จริงแล้วเรื่องการออกเสียงของภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีอยู่หลายแบบนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูหลายๆแบบหรือมันจะมีบางคำที่ออกเสียงง่ายๆก็จะยกตัวอย่างแค่การออกเสียงแบบเดียวนะคะมาเริ่มที่เดือนที่1เลยแล้วกันนะคะเดือนที่1เดือนมกราคมออกเสียงว่า January หรือว่าบางทีนะคะเขาจะออกเสียงแบบนี้เลยค่ะ January นะคะถนัดแบบไหนก็เลือกเอาเลยนะคะส่วนมากคนไทยก็จะออกว่า January นะคะเดือนที่2เดือนกุมภาพันธ์ออกเสียงว่า February หรือเหมือนกับ January เมื่อกี้เลยค่ะก็คือ February นะคะเดือนที่3มีนาคมคำเดียวก็คือ March เสียงตัว ch นะคะจะเป็นเสียง sh ที่เป็นเสียงสั้นนะคะ March แค่นี้นะคะ March เมษายนเดือนเมษายนก็จะออกเสียงว่า April นะคะ April มีนาเมษาพฤษภาคมออกเสียงง่ายมากเลยค่ะ May เดือนมิถุนายน June เดือนกรกฎาคม July เดือนสิงหาคม August มีเสียง ข้างหลังด้วยนะคะคือเสียง s กับเสียง t ออกเสียงใหม่อีกรอบนึงค่ะ August สิงหาแล้วก็กันยายนออกเสียงว่า September นะคะเราจะไปเน้นเสียงสูงหรือว่า straight ที่พยางค์ที่2คือคำว่า tem เป็น September นะคะต่อไปเดือนตุลาคมออกเสียงว่า October นะคะเน้นที่พยางค์ที่2เหมือนกัน October พฤศจิกายนออกเสียงว่า November นะคะเน้นที่พยางค์ที่2เหมือนกันนะคะ November และเดือนสุดท้ายค่ะเดือนธันวาคมออกเสียงว่า December พยางค์แรกออกเสียงว่า d นะคะ December นะคะเน้นที่พยางค์ที่2เหมือนกันนะคะคำว่า sem ออกเสียงเป็น sem December นะคะโอเคค่ะมาทวนอีกรอบนึง January February March April May June July August September October November and December นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะที่มีความสนใจในภาษาอังกฤษเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ